ไปไหนสวัสดีค่ะวันนี้รายการอะไรนะเรื่องลุงวิทย์จะพาไปทัวร์สิงคโปร์นี่ห้างอะไรจิวเวลห้างจิวเวลเหรอมาดูอะไรกันดูน้ำตกนะอันนี้เป็นน้ำตกกลางอ๋อหน้ามืดเลยเข้าหูยังเข้าอยู่เลยที่นี่คือสถานีรถไฟใช่ไหมที่นี่นะคะจะซื้อบัตรทัวริสต์เข้ามาใกล้ๆดิอันนี้จะมีอายุ3 วันแล้วแต่เนาะจะมี1 วัน 2 วันแล้วก็3 วันอันนี้เราซื้อเป็น3 วันนะคะที่นี่ซื้อทัวริสต์พาสไม่ต้องใช้พาสปอร์ตไม่เหมือนกับญี่ปุ่นต้องใช้พาสปอร์ตแล้วมันรู้ได้ไงผมแบบเดินทางสู่โรงแรม J8 Hotel เราจะลงไหมจ๊ะมีบ้างฮะมีบ้าง
อันนี้ชัยนาทาวน์นะครับ เราอยู่ที่ชัยนาทาวน์หรือไม่ก็เยาวราชบ้านเรา ใช่ไหมเองอยู่เยาวราชตั้งนานอย่างนี้ไหม เทศกาลตรงจุดเด่น Thank you. Thank you. Bên này. Bên này. อันนี้ทางกันจะนั่งเลยเมื่อไหร่ ไปดิ ไปดิไปเลยไปเลยสารเลยไปดูเมอร์ไลออนกันแต่ที่นี่ต้นไม้เยอะมากยอมเลยต้นไม้ใหญ่ๆเยอะเยอะเป็นพิเศษเลยเดี๋ยวไปดูกัน
คนเยอะขนาดนี้เลย เนี่ยนะ นี่ ที่เขาไปฝันกันลุงมีน้ำซะเถอะ หยิบไปเด้งกลับมาได้บอกเมื่อแล้วมามารีน่าเป็นว้าเก็บ谁在抚摸心碎？难道你没有一丝感觉？一人的选择，换你如绝对。难道要我向 ที่นี่ที่ไหน เมอร์ไลออนบัค เมอร์ไลออนพาร์คมาดูพี่สิงโตเห็นไหมดูพี่สิงโต ธนาคารเต็มเลยนะ